All right, that's the new tie rod end fitted and greased. Now let's torque it to spec. จากนี้วันได้นะครับเครื่องโกงจ่ายนี้เนี่ยครับนะครับนี่พันนี่ลุงหลับนี่นะครับอย่างเส้นวงนะครับใหญ่ครับขึ้นตาหนึ่งนึงเลยนะครับส่องตัวด่านเท้าคุมด่านอะไรดูนะครับหลงตาแล้วบุ้มเห็นหมดดวนนั้นนี่มันนะครับบอลโผล่ถ้าเกิดกันหมุนนะครับ